สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์สูตรอาหารโลคาร์บนะคะก็คือไม่กินแป้งนะคะวันนี้จะทำเป็นข้าวผัดปูอัดนะคะส่วนผสมก็มีปูอัดนะคะแล้วก็มีผักชีต้นหอมซอยนะคะมีแตงกวาแล้วก็มีเราจะใช้เนยนะคะใช้เนยในการทอดในการผัดแล้วก็มีกระเทียมซอยแล้วก็หอมใหญ่ซอยนะคะแล้วก็มีไข่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจะใส่กี่ฟองที่ขาดไม่ได้ก็คือมะละกอดิบค่ะวันนี้นะคะข้าวคีโตของเราจะเป็นมะละกอดิบลูกไม่ใหญ่นะคะขนาดเล็กแล้วก็ราคาประมาณ10 บาทนะคะที่เราใช้มะละกอก็เพราะว่าเราลองทำเมนูมาลองทำกินมาหลายเมนูแล้วนะคะก็คือใช้ทั้งดอกกะหล่ำนะคะที่เขาใช้กันในสูตรคีโตหรือว่าโลคาร์บแทนข้าวก็จะเป็นบรอกโคลีแต่ว่าทั้งสองอย่างนั้นน่ะราคาจะค่อนข้างแพงนะคะก็คือไม่สามารถที่จะทำกินทุกวันได้นะแล้วก็บรอกโคลีเนี่ยเขาก็จะออกเหม็นเขียวนิดๆนะคะเวลาทำออกมาดอกกะหล่ำก็โอเคพอทานได้แต่ว่าพอเราลองมาใช้มะละกอแล้วก็รู้สึกว่าติดใจนะคะเพราะว่าเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะเราก็จะใช้มะละกอดิบนะคะมะละกออ่อนก็แล้วแต่ตามขนาดเพื่อนๆเลยของเราเนี่ยก็จะมาประมาณเป็นขนาดเล็กนะคะซื้อแบบออร์แกนิกก็ได้นะคะก็ราคาไม่แพงประมาณ15 บาท20 บาทต่อลูกนะคะเพราะว่าตรงมะละกอเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงตรงที่ว่ามันอาจจะเป็นตัดต่อพันธุกรรมนะแต่ถ้าเป็นออร์แกนิกก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นพวกดอกกระหล่ำหรือบรอกโคลีอันนี้ต้องล้างให้ดีๆนะคะเพราะว่ายาฆ่าแมลงมันอาจจะเยอะมากนะถ้าซื้อออร์แกนิกราคามันก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีกนะคะเราก็เอามาปอกเปลือกอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะต้องเอาไปปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆสามารถปั่นเตรียมเอาไว้หรือว่าผัดทำเป็นข้าวเอาไว้ก็ได้นะคะสามารถทำไปกินที่ทำงานได้2 มื้อ3 มื้อเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้อิ่มท้องดีอะค่ะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั่นนะคะเพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่มากนะเครื่องปั่นมันก็จะปั่นไม่ไหวนะคะเราก็เลยต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงตรงนี้ก็ใส่ไปเลยค่ะเขาจะไม่ค่อยดำด้วยนะคะแต่ว่ามันจะแต่ว่ามันไม่ค่อยดำที่ปกติที่เราทำก็คือเราก็จะผัดเอาไว้ผัดข้าวนะคะทำเป็นข้าวผัดได้อร่อยมากเลยนะคะข้าวผัดต่างๆวันนี้เราก็จะมาทำเป็นข้าวผัดปูอัดนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกไปซื้อปูเนื้อปูจริงๆนะคะมันจะแพงนิดนึงก็กินเป็นข้าวผัดปูนี่นะคะเราก็จะสับเขาให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ง่ายต่อการเคี้ยวด้วยนะคะมันก็จะย่อยง่ายด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาออกมาเตรียมไว้นะคะเตรียมไว้เนี่ยเขาจะละเอียดนะคะค่อนข้างจะละเอียดดูเหมือนเป็นเม็ดข้าวเลยนะคะเนี่ยเราก็ปั่นเสร็จแล้วได้ค่อนข้างเยอะนะคะกินได้2 จานนะเห็นอย่างนี้น้อยนะแต่ปั่นออกมาเยอะมากนะคะไม่สามารถกินได้2 มื้อเลยนะเราอาจจะทอดไข่ดาวอะไรเพิ่มอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปดูตอนผัดกันเลยค่ะก็เราก็ใส่เนยลงไปนะคะพอกระทะร้อนเราก็เริ่มใส่เนยลงไปเลยอันนี้มันจะติดมือนิดนึงอันนี้เรากินเองไม่เป็นไรนะคะใช้มือเพราะใช้เนยเนี่ยมันจะหอมอะค่ะมันจะหอมพอดีน้ำมันมะพร้าวหมดด้วยปกติบางทีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ผัดให้ร้อนสักพักหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะใส่กระเทียมลงไปเจียวมันก็จะหอมนะคะผัดไปสักพักให้มันออกพอเหลืองๆนะคะเราก็ใส่หอมใหญ่นะคะหอมใหญ่ใส่ลงไปเพื่อนๆอาจจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะถ้าชอบกินผักเยอะเราก็ใส่ผักเยอะก็ได้นะคะแต่เราชอบกินต้นหอมผักชีเยอะๆเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีเยอะๆตรงนี้ก็คือผัดไปสักพักนึงให้กระเทียมเขาออกเกรียมๆเหลืองๆนะคะแล้วเราถึงจะค่อย
ผัดเอามะละกอดิบที่เราสับเอาไว้ใส่ลงไปนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะอย่าไฟไม่ต้องแรงมากนะคะใส่ลงไปเขาจะมันคล้ายๆเม็ดข้าวเลยอะค่ะเราชอบตรงที่ว่าเขาจะไม่มีกลิ่นมันจะไม่มีกลิ่นแล้วมะละกอเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เย็นนะคะคือมันก็ดีต่อร่างกายด้วยแทนที่เราบางครั้งเห็นไหมคะเรากินส้มตำเราก็กินดิบๆด้วยซ้ำมะละกอบางคนเขาก็เอาไปทำชานะคะหรือไม่ก็ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำมะละกอปั่นมะละกอดิบปั่นนะคะเพราะว่าเหมือนใช้กับล้างสารพิษแล้วก็มีฤทธิ์เย็นทำให้ข้างในร่างกายของเรามันไม่ร้อนนะคะ ถ้าคนร้อนในก็กินมันก็จะช่วยทำให้ร้อนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะไข่นะคะเพื่อนๆเราก็ทำเป็นหลุมตรงกลางนะคะเราชอบใส่ไข่2 ใบนะไข่เนี่ยใส่ไปตรงกลางเลยแล้วก็ยีให้เขาสุกเร็วขึ้นนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเหม็นคาวนะคะมันจะเหม็นคาวแล้วก็ไม่อร่อยพวกส่วนผสมที่เราปรุงรสนะคะเราก็จะใส่แค่ซอสฝาเขียวนะคะใส่ซอสฝาเขียวนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาใส่ช้อนชาหนึ่งนะคะเพราะเราชอบกินหวานนิดนึงยังแอบขอหวานนิดนึงแล้วก็ใส่พริกไทยดำนะคะนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ยีให้เขาเข้ากันนะคะยีให้เข้ากันให้สีมันเคลือบเหมือนกับเคลือบข้าวนะคะแต่ว่าเราก็ยีให้สีมันเข้ากับมะละกอดิบอันนี้นะคะมันก็จะทำให้รสชาติแล้วก็กลิ่นมันเข้าไปนะคะเสร็จแล้วก็ปูอัดกับผักชีต้นหอมเราจะใส่ใกล้ๆเสร็จนะคะเพราะว่าถ้าใส่ปูอัดลงไปเร็วเนี่ยเขาจะบวมแล้วก็แตกไม่น่าทานนะคะเขาสุกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ลงไปตั้งแต่แรกนะคะก็จะทำให้สีสวยแล้วก็ปูอัดไม่แตกนะคะผักก็อย่าใส่ไปก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหี่ยวเกินไปนะคะพอใกล้ๆเราจะเอาขึ้นเราก็ค่อยใส่ไปนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะแล้วอร่อยไม่อร่อยยังไงก็ลองปรับลดดูนะคะขอบคุณมากค่ะ